9. สัญญาณคนดวงเปิดพลิกชีวิตจากยาจกเป็นเศรษฐี ผมนั่งดูฟีด TikTok เมื่อคืนนะแล้วก็เจอคลิปเดิมๆอีกแล้วคนโชว์กระเป๋าลุยส์วิตตองใบละ 200,000 กว่ารถ Lamborghini จอดหน้าคอนโดสูง15 ชั้นแล้วก็มีข้อความตัวใหญ่ขึ้นมาว่าทำงานหนักแล้วชีวิตจะดีขึ้นเองโธ่เอ้ยชีวิตในปี 2026 นะครับค่าไข่ฟองหนึ่งมันขึ้นไปจนแทบจะเทียบกับค่ากาแฟแก้วเล็กแล้วค่าเช่าคอนโดกรุงเทพมหานครขยับจาก 15,000 ขึ้นไป 20,000 กว่าโดยไม่ขอโทษแต่เงินเดือนคนไทยมันขยับขึ้นมาเท่าไหร่ล่ะแค่นิดเดียวแล้วเราก็เปิดโซเชียลมาเจอคนรวยโชว์รวยคนดีโชว์ดีคนมีความสุขโชว์ความสุขแล้วนั่งถามตัวเองว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่เป็นแบบนั้นบ้าง โอเคผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณทำใจนะครับไม่ได้จะมาบอกให้ยอมรับชะตาหรอกเพราะผมเชื่อในสิ่งที่ต่างออกไปผมเชื่อว่ามีบางคนในโลกนี้ที่ชีวิตมันพลิกได้จริงๆไม่ใช่เพราะโชคไม่ใช่เพราะเส้นสายไม่ใช่เพราะพ่อแม่รวยแต่เพราะบางอย่างข้างในพวกเขาเปิดขึ้นมาและวันนี้ผมจะพูดถึง9สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงนั้นช่วงที่ดวงกำลังจะเปิดช่วงที่ชีวิตกำลังจะพลิกแม้ว่าตอนนี้มันดูเหมือนยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยก็ตามแต่ก่อนจะไปผมอยากบอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอบวกๆชีวิตสดใสแบบที่คุณเห็นในโซเชียลผมจะพูดแบบตรงๆมีบางจุดที่อาจจะเจ็บนิดๆมีบางจุดที่คุณอาจจะนั่งคิดต่ออีกหลายวันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับสัญญาณที่ 1 ชีวิตเจ็บแล้วไม่ร้องไห้ซ้ำสัญญาณแรกที่ผมสังเกตเห็นในคนที่ชีวิตกำลังจะพลิกคือพวกเขาเจ็บเป็นฟังดูแปลกไหมครับในทางพุทธศาสนาหลักที่เรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคข้อแรกคือการยอมรับว่ามีทุกข์ไม่ใช่แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นและในทางจิตวิทยาดร. ซูแซน เดวิดพูดถึง emotional agility คือคนที่จะรวยได้จริงๆต้องมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์สูงรู้สึกเจ็บได้เต็มที่แล้วปล่อยมันไปเรื่องเล่าจากรุ่นพี่ผมนะเธอชื่อนุ่นอายุ34 ปีทำงานในบริษัทเดิมมา10 ปีวันหนึ่งโดน HR เรียกไปบอกว่าบริษัทปรับโครงสร้างนุ่นเดินออกมาด้วยรอยยิ้มเพื่อนคิดว่าเธอช็อกแต่คืนนั้นเธอกลับไปร้องไห้โฮจนหลับไปตื่นเช้ามาเธอเปิดโน้ตบุ๊กเขียน Business Plan ที่ค้างไว้5 ปี2 ปีต่อมาเธอมีพนักงาน3 คนและรายได้เป็น2 เท่าเชื่อไหมครับในโลกของการทำธุรกิจคนที่รวยจริงไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่คือคนที่ล้มแล้วลุกเร็วที่สุดถ้าคุณมัวแต่จมกับความเจ็บปวดคุณจะเสียค่าเสียโอกาส opportunity cost มหาศาลสัญญาณที่ว่าดวงเปิดคือเมื่อคุณเลิกเสียเวลากับความเศร้าแล้วเปลี่ยนมันเป็นความแค้นที่แปลเป็นกำไรได้นั่นเองครับสัญญาณที่ 2 คนรอบข้างเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัวจิมรอนบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน5 คนที่เราอยู่ด้วยมากที่สุดและในทางประสาทวิทยาเรามี mirror neurons ที่คัดลอกพฤติกรรมคนรอบข้างอัตโนมัติอยู่กับคนบ่นคุณจะจนลงอยู่กับคนหาโอกาสคุณจะรวยขึ้นคุณเมฆขับแกร็บเป็นอาชีพหลักทุกเย็นนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนที่ด่าคนรวยไปวันๆวันหนึ่งเมฆเจอผู้โดยสารที่เป็นเจ้าของธุรกิจคุยเรื่องโอกาสเมฆลองไปฟังเสวนาที่เขาแนะนำเจอสังคมใหม่ที่คุยเรื่องการแก้ปัญหาแทนการบ่นปัญหา3 ปีต่อมาเมฆมีธุรกิจส่งของเล็กๆเพื่อนเก่าบอกว่าเมฆเปลี่ยนไปแต่เมฆแค่ยิ้มเพราะเขารู้ว่าดวงเขาเปิดตั้งแต่วันที่เขาย้ายที่นั่งแล้วคอนเน็กชันในยุค 2026 คือกระแสเงินสดครับเมื่อคนรอบข้างคุณเปลี่ยนข้อมูลที่คุณได้รับจะเปลี่ยนไปจากเรื่องหวยจะกลายเป็นเรื่องหุ้นจากเรื่องนินทาจะกลายเป็นเรื่องเทรนด์ตลาดสัญญาณนี้บอกว่าสินทรัพย์ทางปัญญาของคุณกำลังพุ่งสูงขึ้นเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยสัญญาณที่ 3 รู้สึกเหนื่อยแต่ไม่หยุดมีคนถามผมบ่อยมากว่าถ้าเราเหนื่อยแปลว่าเราทำผิดทางไหมในทางจิตวิทยามิฮาลีชิกเซนมิฮาลายค้นพบโฟลว์สเตทคือสภาวะเหนื่อยกายแต่ใจมีพลังและในพุทธคือวิริยะความพยายามที่มีที่มาจากการเห็นคุณค่าพี่ปุ้ยเปิดร้านขนมออนไลน์ตอนโควิดตลอด3 เดือนแรกขายได้แค่4 ชิ้นจาก20 ชิ้นทุกเช้าเธอต้องตื่นมานวดแป้งจนปวดข้อมือแม่บอกให้เลิกแฟนบอกว่าไม่รอด
แถมโดนเจ้าของตึกขึ้นค่าเช่าอีก แหมโดนซ้ำโดนซ้อนนะครับแต่ปุ้ยกลับรู้สึกว่าช่วงเวลาที่มือนวดแป้งคือช่วงที่เธอมีความสุขที่สุด4 ปีต่อมาปุ้ยมีออเดอร์เวดดิ้งเค้กจองยาว3 อาทิตย์ในราคาที่เธอเป็นคนกำหนดเองความอึดกริดคือต้นทุนที่แพงที่สุดในโลกทุนนิยมครับในยุค AI ที่ทุกคนอยากรวยเร็วถ้าคุณมีสัญญาณว่าเหนื่อยแต่ยังอยากทำต่อแปลว่าคุณกำลังสร้างแบรนด์ Equity หรือคุณค่าที่คู่แข่งเรียนแบบไม่ได้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่าเศรษฐีระยะยาวครับสัญญาณที่ 4 โอกาสแปลกๆปรากฏซ้ำๆผมไม่ได้พูดเรื่องจักรวาลส่งสัญญาณนะครับแต่ผมพูดเรื่อง confirmation bias สมองจะกรองเห็นสิ่งที่ใจโฟกัสเหมือนตอนคุณอยากได้รถรุ่นไหนคุณจะเห็นรถรุ่นนั้นบนถนนเต็มไปหมดคุณโจทำงานออฟฟิศมา12 ปีบ่นเรื่องงานทุกวันวันหนึ่งไปเจอคลิปเรื่อง LinkedIn โจคิดว่าไร้สาระแต่อาทิตย์ต่อมาเพื่อนก็พูดเรื่องนี้ลูกพี่ลูกน้องก็ถามเรื่องนี้โจเลยลองโพสต์ความรู้ที่ทำมา12 ปีลงไปเพื่อนที่ออฟฟิศหัวเราะเยาะบอกว่าอยากเป็นกูรูเหรอโถเอ้ยคนพวกนี้แต่6 เดือนต่อมาโจมีรายได้จากงานที่ปรึกษามากกว่าเงินเดือนประจำ3 เท่าการเห็นโอกาสซ้ำๆคือสัญญาณว่าความเชี่ยวชาญของคุณเริ่มตรงกับความต้องการของตลาด Market Fit อย่ารอให้พร้อม 100% ครับสัญญาณนี้บอกว่าคุณต้องวางเงินลงไปหรือลงมือทำทันทีเพราะโชคดีมีอายุการใช้งาน Shelf Life ถ้าไม่รีบคว้ามันจะไปหาคนที่พร้อมกว่าครับมาถึงข้อ 4 แล้วเป็นยังไงบ้างครับใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสัญญาณนี้มันเกิดกับฉันเลยหรือข้อนี้เจ็บจี๊ดคอมเมนต์คำว่าดวงเปิดไว้หน่อยครับผมอยากรู้ว่ามีคนไทยในปี 2026 ที่กำลังจะพลิกชีวิตไปพร้อมกับผมกี่คนคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปอ่านทุกคนเลยเอาล่ะไปต่อที่สัญญาณที่ 5 กันครับสัญญาณที่ 5 ใจสงบแม้ข่าวร้ายมาอุเบกขาไม่ใช่ความเฉยชาแต่คือสมดุล Stoic Philosophy บอกว่าเราต้องแยกแยะสิ่งที่คุมได้กับคุมไม่ได้ข่าวร้ายคือสิ่งที่คุมไม่ได้แต่การตอบสนองคือสิ่งที่เราคุมได้ 100% คุณต้นอายุ 40 ปีพอร์ตหุ้นร่วง 40% ในปี 2025 เพื่อนโทรมาจิกตอนตี 2ให้ขายทิ้งต้นบอกว่าผมนอนก่อนนะเพื่อนด่าว่าบ้าแต่ต้นรู้ว่าบริษัทที่เขาถือยังมีพื้นฐานดีเขาไม่ขายปีต่อมาพอร์ตต้นกลับมาเป็นบวกในขณะที่เพื่อนขาดทุนถาวรไปแล้วเพราะขายตอนจุดต่ำสุดคนจะรวยระดับเศรษฐีต้องมีสิ่งที่เรียกว่า psychological capital หรือทุนทางจิตวิทยาครับสัญญาณที่ใจคุณนิ่งในขณะที่คนอื่นสติแตกคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ช้อนซื้อโอกาสในราคาถูกที่สุดไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หุ้นหรือธุรกิจสัญญาณนี้บอกว่าคุณพร้อมจะเป็นคนกุมเกมไม่ใช่เบี้ยในเกมครับสัญญาณที่ 6 ให้แล้วได้รับกลับคืนแปลกๆหลักการ reciprocity ของโรเบิร์ตเชียรินีบอกว่าคนเราจะตอบแทนสิ่งที่ได้รับมาเสมอการให้โดยไม่หวังผลสร้างความไว้วางใจที่ลึกกว่าการเจรจาธุรกิจแบบมีเงื่อนไขพี่มิ้นฟรีแลนซ์ดีไซเนอร์ยอมทำโลโก้ฟรีให้ร้านเล็กๆของเพื่อนเพราะอยากช่วยจริงๆมิ้นตั้งใจทำเหมือนงานราคาหลักแสน2 เดือนต่อมาเจ้าของร้านนั้นแนะนำลูกพี่ลูกน้องที่เป็นเจ้าของแบรนด์ใหญ่ให้มาจ้างมิ้นงานมูลค่า 60,000 บาทโลโก้ฟรีนะเนี่ยในปี 2026 ที่ทุกคนแข่งขันกันตัดราคาคนที่ให้ก่อนคือคนที่ชนะครับสัญญาณนี้บอกว่าคุณกำลังสร้างเครดิตสะสม Social Credit ซึ่งในอนาคตมันจะเปลี่ยนเป็นคอนเนคชั่นและโอกาสทำเงินที่คุณไม่ต้องวิ่งหาแต่จะวิ่งมาหาคุณเองสัญญาณที่ 7 ฝันแล้วเป็นจริงบ่อยผิดปกติเจตนาคือกรรมเมื่อตั้งเจตนาชัดสมองจะปรับจูนพฤติกรรมให้สอดคล้องโดยอัตโนมัติ Intention Action Alignment คุณบอมอยากเปิดร้านอาหารแต่ไม่มีทุนเขาเริ่มเขียนบันทึกทุกวันว่าร้านเขาหน้าตาเป็นยังไงเขาเริ่มหยิบหนังสือทำอาหารมาอ่านโดยไม่รู้ตัววันหนึ่งมีแขกในงานเลี้ยงขอจ้างเขาไปทำเคเทอริงบอมไม่ได้โชคดีแต่บอมจูนสมองให้เห็นช่องทางที่คนอื่นมองข้ามสัญญาณนี้บอกว่าสมองคุณกำลังเปลี่ยนจากโหมดผู้บริโภคเป็นโหมดผู้สร้างเมื่อคุณเห็นความตั้งใจเป็นจริงทีละนิด
นั่นคือการเทสมาร์เก็ตแบบประหยัดที่สุดถ้ามันเริ่มเป็นจริงแปลว่าไอเดียคุณมีมูลค่าพร้อมที่จะขยายสเกลอัพเป็นธุรกิจหลักล้านได้แล้วครับสัญญาณที่ 8 เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ทฤษฎี Weak Ties บอกว่าโอกาสสำคัญมักมาจากคนรู้จักห่างๆไม่ใช่เพื่อนสนิทการเปิดดวงคือการพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีการไหลเวียนของผู้คนคุณแอมทนายที่เบื่องานประจำเกือบไม่ไปงานวันเกิดเพื่อนเพราะเหนื่อยแต่เธอก็ฝืนไปที่นั่นเธอเจอเจ้าของสตาร์ทอัพกฎหมายที่กำลังหาที่ปรึกษาพอดีถ้าวันนั้นแอมนอนอยู่บ้านดวงเธอก็ปิดสนิทเหมือนประตูห้องเธอนั่นแหละครับคอนเน็กชัน1 คนสามารถลดเวลาทำงานคุณได้10 ปีสัญญาณนี้บอกว่าคุณกำลังอยู่ในกระแสของโอกาส flow of opportunity อย่าขี้เกียจออกไปเจอคนครับเพราะคนคนนั้นอาจจะเป็น Angel Investor หรือพาร์ทเนอร์ที่จะพาคุณไปสู่ยอดขาย100 ล้านก็ได้สัญญาณที่ 9 ตื่นนอนแล้วรู้สึกใช่โดยไม่รู้สาเหตุ Gut Brain Axis สัญชาตญาณคือการประมวลผลของ Big Data ในร่างกายที่สะสมประสบการณ์มานานจนออกมาเป็นความรู้สึกที่สมองส่วนบนยังอธิบายไม่ได้คุณกันเกือบจะขายธุรกิจให้กลุ่มทุนใหญ่ตามที่ปรึกษาบอกแต่เช้าวันนั้นเขารู้สึกว่ายังไม่ใช่เขาปฏิเสธเงินก้อนโต6 เดือนต่อมากลุ่มทุนนั้นล้มละลายกันรักษาธุรกิจไว้ได้และเติบโตกว่าเดิม5 เท่าเพราะเชื่อในเสียงกระซิบของตัวเองเศรษฐีระดับโลกหลายคนตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณประกอบกับตัวเลขสัญญาณนี้บอกว่าคุณเริ่มมีประสบการณ์ที่ตกผลึก Intuitive Intelligence ซึ่งช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงดีลที่เลวร้ายและคว้าดีลที่ใช่ได้เร็วกว่าคนอื่นประหยัดค่าบทเรียนราคาแพงไปได้มหาศาลครับช่วงโบนัสถ้าดวงยังไม่เปิดทำยังไง ผมเข้าใจนะคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าฉันไม่มีสักข้อเลยไม่ต้องตกใจครับดวงมันสร้างได้ด้วย3 วิธีนี้ทำลายวงจรเดิมพรุ่งนี้ตื่นมาลองเปลี่ยนเส้นทางไปทำงานลองกินข้าวร้านที่ไม่เคยสั่งทำสิ่งเล็กๆที่ไม่ใช่เราเพื่อให้สมองสร้างเส้นทางประสาทใหม่เปลี่ยนอินพุตเลิกดูคลิปดราม่าสักเดือนเปลี่ยนเป็นฟังพอดแคสต์การเงินหรืออ่านหนังสือประวัติคนสำเร็จสมองคุณจะเริ่มคิดแบบคนรวยโดยไม่รู้ตัวนั่งเงียบวันละ10 นาทีฝึกให้จิตมีฐานเมื่อใจนิ่งคุณจะเห็นสัญญาณทั้ง9 ข้อนี้ชัดขึ้นเองสรุปนะครับ9 สัญญาณนี้ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์แต่มันคือการเตรียมความพร้อมของทั้งร่างกายจิตใจและสมองของคนที่กำลังจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นผมไม่ได้บอกว่าชีวิตมันจะง่ายนะโลกปี 2026 มันโหดครับแต่ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้ผมยินดีด้วยคุณกำลังจะผ่านบททดสอบที่ยากที่สุดไปได้แล้วก่อนจากกันผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งระหว่างคนที่เกิดมาดวงดีกับคนที่เกิดมาดวงซวยแต่ฝืนชีวิตจนดวงเปิดได้เองคุณคิดว่าใครมีชีวิตที่มีความหมายกว่ากันคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมอยากอ่านมุมมองที่หลากหลายของทุกคนจริงๆและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนที่กำลังท้อแท้ด้วยนะครับขอบคุณที่ฟังกันมาตลอดชั่วโมงแล้วพบกันใหม่ครับ